สวัสดีครับทุกคนครับตกปลาด้วยกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาประมาณ7:10 นาทีนะครับเช้ามากหมอกขึ้นตามผิวน้ำอากาศเย็นมากครับพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ7 โมงประมาณ7:10 นาทีหลังจากทานกาแฟที่บ้านแล้วก็ทานอาหารเสริมลองท้องนิดนึงนะครับเรามานั่งตกปลาสัก1-2 ชั่วโมงดูว่าจะมีอาการหรือเปล่านะครับเมื่อวานนี้ได้ไปแต้มหนึ่งนะก็เป็นปลานิลไซส์ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันครับหลังจากที่ไม่ได้มา2 วันนะฮะส่วนมากก็ได้อยู่นะครับช่วงนี้จะปรับแผนนิดนึงก็คือจะไม่ตกเป็นตะกร้อหน้าดินก็จะตกเป็นแบบ2 ตะขอนะครับแบบนี้นะใส่ตัวเบ็ดไป2 ตัวหรือว่าตุ้งติ้งนะไปลุ้นกันเลยครับว่าวันนี้เช้าเย็นอากาศเย็นปลาจะกินไหมนะครับไปกันเลยครับเหยื่อที่ใช้นะครับตกปลาฟังเสียงธรรมชาติเสียงนกร้องไปก่อนเรื่อยๆนะครับใช้ตัวเบ็ด2 ตัวเกี่ยวอาหารนะครับแบบนี้นะฮะตะตะกั่วประมาณนี้นะครับลุ้นเสียงกระดิ่งนะครับอีกคันหนึ่งครับเหมือนกันครับปลาโดดเล่นน้ำ
อันนี้ตกสปิวนะครับข้างตลิ่งบรรยากาศแล้วครับ
มีอาการเบาๆนิดหนึ่งแล้วก็เงียบไปแล้วฮะไม่รู้เป็นอะไรฮะเดี๋ยวลุ้นต่ออีกสักพักนะครับครับอย่ามันต้องสั้นเลยนะตอดเบาโอ้ยยาอ๋อมันติดท้องนะเรียบร้อยโอ้ยตัวใหญ่เลยตัวใหญ่แล้วครับโอ้โหตัวใหญ่เลยครับเบลเลอร์เลยครับนี่ฮะกินเบาครับตุกเลยติดเลยฮะจะให้มันลากมันไม่ลากครับแต้มแรกปากมันจะหลุดแล้วนะฮะดึงแรงก็หลุดนะฮะโอ้โหใส่กับประมาณกับโลอุ๊ยอยู่ในกระชังปลอดภัยที่สุดแต้มครับโอ้ยรอนานมากครับมันเล่นมันไม่ติดแดดเริ่มแรงแล้วครับขออนุญาตย้ายกล้องมาไว้ในร่มนะครับเปลี่ยนบรรยากาศมองด้านหลังบ้างครับโอเคไหมโอเคนะครับต้นไม้นิดหนึ่ง
มีอาการอยู่ครับอีกเดี๋ยวสวนครับอุ้ยไม่ใช่สายหย่อนนะมันก็จะได้เหมือนเมื่อกี้โอเคครับ มีคนเอาเรือมาลงหาปลานะครับเขาเรียกใช้กระทุ้งน้ำเขาเรียกส่งสั่งแล้วก็ล้อมอวนนะฮะปลามันตกใจมันก็เลยไปติดอวนอันนี้มันคงยังไม่มากินเบ็ดแล้วนะฮะเราก็ทยอยเก็บลุ้นต่ออีกนิดนะครับผมยังไม่เก็บผมจะเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับผมจะขยับนิดนึงครับขอสวัสดีพี่น้องสถาบันพัฒนาผู้ราคาเรือนนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ